จิตเกิดขึ้นได้อย่างไรค้นหาคำตอบจากวิทยาศาสตร์และปรัชญามีชีวิตหลังความตายจริงหรือมองหาคำตอบจากหลากหลายวัฒนธรรมจิตวิญญาณมุมมองทางวิทยาศาสตร์พุทธศาสนาและปรัชญาจิตวิญญาณและการกลับชาติมาเกิดความเชื่อที่ยังคงเป็นปริศนาปลดล็อกความลับของจิตวิญญาณเดินทางสู่โลกแห่งจิตวิญญาณเรื่องราวที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับจิตวิญญาณเผยความลับที่น่าทึ่งเดินทางสำรวจจิตวิญญาณไปกับเราคำถามที่ว่าถ้าสิ่งมีชีวิตแรกเริ่มเกิดขึ้นจากปฏิกิริยาทางเคมีที่ซับซ้อนแล้วจิตวิญญาณมาจากไหนนั้นเป็นคำถามที่อยู่บนเส้นแบ่งระหว่างวิทยาศาสตร์และปรัชญาซึ่งเป็นคำถามที่มนุษย์พยายามหาคำตอบมานานหลายศตวรรษและยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีคำตอบที่แน่ชัดจิตเป็นผลผลิตของสมองจากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านประสาทวิทยาพบว่าจิตและความคิดของเราสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับการทำงานของสมองการเปลี่ยนแปลงทางเคมีและไฟฟ้าในสมองส่งผลต่อความรู้สึกและพฤติกรรมของเราโดยตรงไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนการมีอยู่ของจิตวิญญาณที่แยกจากร่างกายถึงแม้จะมีรายงานเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกับหลักการทางวิทยาศาสตร์เช่นการสื่อสารกับวิญญาณแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือเพียงพอที่จะยืนยันการมีอยู่ของจิตวิญญาณมุมมองทางปรัชญาและศาสนาจิตในพุทธปรัชญาเถรวาทหมายถึงความคิดสภาพนึกคิดธรรมชาติที่รู้อารมณ์การรับรู้ทั้งภายนอกและภายในอยู่เสมอวิญญาณทางพระพุทธศาสนาหมายถึงสิ่งที่รับรู้อารมณ์จากสัมผัสต่างๆเช่นตาหูจมูกลิ้นกายและใจดังนั้นการที่วิทยาศาสตร์บอกว่าการที่วิทยาศาสตร์ไม่มีหลักฐานที่สนับสนุนการมีอยู่ของจิตวิญญาณที่แยกจากร่างกายนั้นจึงแสดงให้เห็นถึงการรับรู้เรื่องราวของทางพระพุทธศาสนาที่ผิดพลาดเพราะวิญญาณทางพระพุทธศาสนาหมายถึงสิ่งที่รับรู้อารมณ์จากอายตนะต่างๆทั้ง6เช่นตาหูจมูกลิ้นกายและใจซึ่งทั้งมนุษย์และสัตว์วิญญาณก็อยู่ในกายนั่นเองแต่ทางพระพุทธศาสนากล่าวว่าเราสามารถที่จะรู้ความรู้สึกของเราได้ว่าเรามีความรู้สึกอย่างไรสุขหรือทุกข์ชอบใจไม่พอใจเมื่อมีสิ่งมากระทบประสาทสัมผัสทั้ง6ของเราได้โดยทางพระพุทธศาสนาได้ระบุไว้ว่าเมื่อเรารู้ว่าเรารู้สึกอย่างไรแล้วเราก็สามารถที่จะควบคุมการกระทำที่จะเกิดขึ้นจากกายวาจาและใจของเราได้ศาสนาอื่นที่นอกเหนือจากศาสนาพุทธศาสนาบางศาสนาจิตวิญญาณเป็นสิ่งที่อยู่เหนือวิทยาศาสตร์หลายศาสนาและปรัชญาเชื่อว่าจิตวิญญาณเป็นสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติและไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์จิตวิญญาณเป็นแก่นแท้ของมนุษย์หลายคนเชื่อว่าจิตวิญญาณเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์และเป็นสิ่งที่อยู่ยั่งยืนแม้ร่างกายจะตายไปมุมมองทางวิทยาศาสตร์สิ่งที่เราทราบแน่ชัดคือจิตและสมองมีความเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีในสมองส่งผลต่อจิตใจของเราวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายทุกสิ่งได้มีปรากฏการณ์หลายอย่างที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถหาคำตอบได้คำถามถ้าจิตเป็นผลผลิตของสมองแล้วทำไมแต่ละบุคคลหรือสัตว์แต่ละตัวจึงมีนิสัยและบุคลิกที่แตกต่างกันคำตอบสั้นๆคือสมองของแต่ละคนมีความแตกต่างกันอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของสมองการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาทหรือแม้แต่ระดับสารเคมีในสมองซึ่งปัจจัยเหล่านี้ล้วนมีผลต่อการทำงานของสมองและส่งผลต่อพฤติกรรมนิสัยและบุคลิกภาพของแต่ละคนในทางพระพุทธศาสนานั้นสิ่งเหล่านี้ที่ทำให้บุคคลหรือสัตว์แต่ละตัวมีนิสัยและบุคลิกที่แตกต่างกันว่าเหล่านี้คือปัจจัยและการปรุงแต่งของจิตซึ่งถ้าเราสามารถรู้อารมณ์ได้ทันจากอายตนะทั้ง6เราก็สามารถที่จะกำหนดการกระทำทั้งทางกายวาจาใจและบุคลิกภาพของเราได้พันธุกรรมก็เป็นอีกส่วนที่ทำให้บุคคลหรือสัตว์แต่ละตัวมีนิสัยและบุคลิกที่แตกต่างกันยีนของเรามีส่วนสำคัญในการกำหนดโครงสร้างพื้นฐานของสมองซึ่งส่งผลต่อความสามารถในการเรียนรู้ความฉลาดทางอารมณ์และแนวโน้มที่จะมีพฤติกรรมบางอย่างสภาพแวดล้อมสิ่งที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันเช่นครอบครัวเพื่อนฝูงสังคมวัฒนธรรมประสบการณ์ชีวิตต่างๆล้วนมีอิทธิพลต่อการพัฒนาของสมองและส่งผลต่อการสร้างรูปแบบพฤติกรรมและบุคลิกภาพประสบการณ์ส่วนบุคคลประสบการณ์แต่ละครั้งที่เราได้รับจะสร้างร่องรอยในสมองของเราทำให้สมองของเราปรับเปลี่ยนโครงสร้างและการทำงานเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปการเรียนรู้ทั้งทางตรงและทางอ้อมจะช่วยให้เราพัฒนาสมองและสร้างทักษะใหม่ๆซึ่งส่งผลต่อพฤติกรรมของเรา
จากปัจจัยต่างๆที่กล่าวมาแล้วทางพระพุทธศาสนานั้นได้จัดความแตกต่างของบุคคลในเรื่องของการเรียนรู้อยู่ในหมวดของบัวสามหรือสี่เหล่าที่ระบุในยุคหลังซึ่งบุคคลแต่ละกลุ่มก็มีความสามารถในการเรียนรู้แตกต่างกันไปโอกาสที่เราได้รับในชีวิตเช่นการศึกษาการทำงานสังคมสัมพันธ์ล้วนมีผลต่อการพัฒนาของเราและส่งผลต่อการสร้างบุคลิกภาพดังนั้นถึงแม้ว่าจิตจะเป็นผลผลิตของสมองแต่ความแตกต่างของสมองแต่ละคนก็ทำให้เกิดความหลากหลายทางด้านพฤติกรรมนิสัยและบุคลิกภาพขึ้นมายกตัวอย่างง่ายๆเช่นสมองของคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงอาจจะมีการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาทในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์มากกว่าคนทั่วไปหรือคนที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ให้ความรักและการสนับสนุนอาจจะมีแนวโน้มที่จะมีความมั่นใจในตัวเองมากกว่าคนที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ขาดความรักสรุปแล้วความแตกต่างของบุคคลเป็นผลมาจากปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างพันธุกรรมสภาพแวดล้อมและประสบการณ์ส่วนบุคคลซึ่งทั้งหมดนี้มีผลต่อการพัฒนาของสมองและส่งผลต่อพฤติกรรมและบุคลิกภาพของเราในที่สุดถ้าจิตเป็นผลผลิตของสมองแล้วทำไมสุนัขแต่ละตัวจึงมีนิสัยไม่เหมือนกันบางตัวดุบางตัวไม่ดุบางตัวชอบเล่นบางตัวเรียบร้อยบางตัวฝึกได้บางตัวฝึกไม่ได้คำตอบสั้นๆคือสมองของสุนัขแต่ละตัวนั้นมีความแตกต่างกันทั้งในเรื่องของโครงสร้างการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาทและระดับสารเคมีในสมองซึ่งปัจจัยเหล่านี้ล้วนมีผลต่อพฤติกรรมของสุนัขแต่ละตัวพันธุกรรมเช่นเดียวกับมนุษย์พันธุกรรมมีส่วนสำคัญในการกำหนดลักษณะทางกายภาพและพฤติกรรมพื้นฐานของสุนัขแต่ละสายพันธุ์ตัวอย่างเช่นสุนัขพันธุ์ฮัสกี้มักจะมีพลังงานสูงและชอบวิ่งเล่นเพราะพันธุกรรมของพวกเขาถูกคัดเลือกมาเพื่อการทำงานหนักในสภาพอากาศหนาวเย็นสภาพแวดล้อมสิ่งที่สุนัขแต่ละตัวได้สัมผัสในชีวิตประจำวันเช่นวิธีการเลี้ยงดูการฝึกการเข้าสังคมและประสบการณ์ต่างๆล้วนมีผลต่อการพัฒนาพฤติกรรมของพวกเขาตัวอย่างเช่นสุนัขที่ได้รับการเลี้ยงดูอย่างอบอุ่นและได้รับการฝึกอย่างสม่ำเสมอมักจะมีนิสัยที่อ่อนโยนและเชื่อฟังประสบการณ์ส่วนตัวของสุนัขประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีตเช่นการถูกทอดทิ้งการถูกทำร้ายหรือการถูกขู่อาจทำให้สุนัขกลัวหรือก้าวร้าวได้สุขภาพปัญหาสุขภาพบางอย่างเช่นความเจ็บป่วยหรือความผิดปกติทางฮอร์โมนอาจส่งผลต่ออารมณ์และพฤติกรรมของสุนัขได้สรุปแล้วนิสัยของสุนัขแต่ละตัวเป็นผลมาจากปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างพันธุกรรมสภาพแวดล้อมและประสบการณ์ส่วนตัวซึ่งทั้งหมดนี้มีผลต่อการพัฒนาของสมองและส่งผลต่อพฤติกรรมของสุนัขในที่สุดดังนั้นถึงแม้ว่าสุนัข2ตัวจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันแต่ก็อาจมีนิสัยที่แตกต่างกันอย่างมากเพราะพวกเขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันและมีประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกันถ้าจิตเป็นผลผลิตของสมองถ้ามีการโคลนนิ่งสุนัขมา1ตัวแล้วให้อยู่ในสภาพแวดล้อมการเลี้ยงดูแบบเดียวกันก็จะทำให้สุนัขทุกตัวมีนิสัยเหมือนกันใช่หรือไม่คำตอบคือไม่เสมอไปแม้ว่าสุนัขที่ถูกโคลนมาจะมีพันธุกรรมเหมือนกันทั้งหมดแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกมันจะมีนิสัยเหมือนกันทุกประการเหตุผลก็คือการพัฒนาของสมองแม้ว่าสุนัขที่ถูกโคลนมาจะมีพันธุกรรมเหมือนกันแต่การพัฒนาของสมองนั้นยังได้รับอิทธิพลจากปัจจัยอื่นๆอีกเช่นการกระตุ้นทางประสาทสัมผัสประสบการณ์ในวัยเด็กและปฏิสัมพันธ์ทางสังคมแม้ว่าสุนัขเหล่านี้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมือนกันแต่การที่พวกมันโตขึ้นมาในครอบเดียวกันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกมันจะได้รับประสบการณ์เดียวกันทั้งหมดปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้มีปัจจัยบางอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้เช่นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีในสมองในขณะที่ตัวอ่อนกำลังพัฒนาหรือการกลายพันธุ์ของยีนในระหว่างการพัฒนาซึ่งอาจส่งผลต่อพฤติกรรมของสุนัขได้ความแตกต่างของบุคลิกภาพแม้ว่าพันธุกรรมจะเป็นปัจจัยสำคัญแต่บุคลิกภาพของแต่ละตัวก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่บ้างซึ่งอาจเกิดจากปัจจัยทางพันธุกรรมที่ซับซ้อนหรือจากปัจจัยอื่นๆที่เราไม่ทราบสรุปแล้วการโคลนนิ่งสุนัขทำให้ได้สุนัขที่มีพันธุกรรมเหมือนกันแต่ไม่ได้หมายความว่าสุนัขเหล่านั้นจะมีนิสัยเหมือนกันทั้งหมดเพราะปัจจัยอื่นๆเช่นสภาพแวดล้อมประสบการณ์และปฏิสัมพันธ์ทางสังคมก็มีส่วนสำคัญในการกำหนดพฤติกรรมของสุนัขเช่นกันดังนั้นถึงแม้ว่าเราจะสามารถสร้างสุนัขที่มีลักษณะทางกายภาพเหมือนกันได้
แต่การสร้างสุนัขที่มีนิสัยเหมือนกันทั้งหมดนั้นยังเป็นเรื่องที่ท้าทายและยังไม่สามารถทำได้ในปัจจุบันถ้าจิตเป็นผลผลิตของสมองและสิ่งมีชีวิตแรกเริ่มเกิดขึ้นจากปฏิกิริยาทางเคมีที่ซับซ้อนแล้วเราสามารถสร้างสุนัขสักตัวจากปฏิกิริยาเคมีในห้องทดลองโดยไม่ใช้การโคลนนิ่งได้หรือไม่คำตอบสั้นๆคือในปัจจุบันยังเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างสุนัขขึ้นมาจากปฏิกิริยาเคมีในห้องทดลองโดยตรงแม้ว่าเราจะเข้าใจกระบวนการทางชีววิทยาที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆแต่การสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นนั้นยังคงเป็นเรื่องที่เกินความสามารถของเทคโนโลยีในปัจจุบันเหตุผลก็คือความซับซ้อนของชีวิตสิ่งมีชีวิตนั้นมีความซับซ้อนอย่างมากไม่ใช่แค่การรวมตัวกันของสารเคมีแต่ยังเกี่ยวข้องกับกระบวนการทางชีววิทยาที่ซับซ้อนมากมายเช่นการแบ่งเซลล์การเจริญเติบโตการพัฒนาอวัยวะต่างๆและการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายการจัดเรียงโมเลกุลแม้ว่าเราจะสามารถสร้างโมเลกุลของชีวิตเช่น DNA โปรตีนและไขมันได้แต่การจัดเรียงโมเลกุลเหล่านี้ให้เป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนและทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบเช่นเซลล์และอวัยวะต่างๆนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาใหม่ยังเกี่ยวข้องกับปัจจัยอื่นๆอีกมากมายเช่นสภาพแวดล้อมในการเจริญเติบโตการปฏิสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆและปัจจัยทางพันธุกรรมที่ซับซ้อนการโคลนนิ่งเป็นวิธีการที่แตกต่างกันการโคลนนิ่งเป็นการคัดลอก DNA จากเซลล์ของสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่แล้วมาใส่ในเซลล์ไข่ที่ถูกเอา DNA ออกไปทำให้ได้สิ่งมีชีวิตตัวใหม่ที่มีพันธุกรรมเหมือนกับตัวต้นแบบการสร้างจากปฏิกิริยาเคมีเป็นการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาใหม่โดยเริ่มจากโมเลกุลพื้นฐานซึ่งเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและยังไม่สามารถทำได้ในปัจจุบันสรุปแล้วในขณะนี้การสร้างสุนัขขึ้นมาใหม่จากปฏิกิริยาเคมีในห้องทดลองยังเป็นไปไม่ได้แต่เทคโนโลยีทางชีววิทยากำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและในอนาคตเราอาจจะสามารถทำได้แต่ก็ต้องใช้เวลาอีกนานและต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยีให้ก้าวหน้าไปอีกมากจากคำถามที่ผ่านมาทั้งหมดแสดงให้เห็นว่าทางวิทยาศาสตร์นั้นมองว่าจิตเป็นผลผลิตของสมองและในอนาคตเราอาจจะสามารถสร้างสุนัขขึ้นมาใหม่จากปฏิกิริยาเคมีในห้องทดลองได้ดังนั้นการตายแล้วเกิดใหม่ในภพภูมิต่างๆตามความเชื่อทางศาสนาก็ไม่มีอยู่จริงใช่หรือไม่สิ่งที่วิทยาศาสตร์บอกเราในปัจจุบันจิตเป็นผลผลิตของสมองการศึกษาทางวิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่าจิตใจความคิดความรู้สึกและพฤติกรรมของเราล้วนเชื่อมโยงกับการทำงานของสมองเมื่อสมองได้รับความเสียหายหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยจิตเป็นผลผลิตของสมองการศึกษาทางวิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่าจิตใจความคิดความรู้สึกและพฤติกรรมของเราล้วนเชื่อมโยงกับการทำงานของสมองเมื่อสมองได้รับความเสียหายหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยความเป็นไปได้ในการสร้างสิ่งมีชีวิตแม้ว่าในปัจจุบันเราจะยังไม่สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แต่การพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ทำให้เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการทางชีววิทยาที่ซับซ้อนมากขึ้นและในอนาคตเราอาจจะสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาใหม่ได้แต่ก็ยังเป็นเรื่องที่อยู่ไกลออกไปการเปรียบเทียบกับความเชื่อทางศาสนาความเชื่อเรื่องการเกิดใหม่ความเชื่อเรื่องการเกิดใหม่ในภพภูมิต่างๆเป็นความเชื่อทางศาสนาที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานและเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละคนวิทยาศาสตร์และศาสนาวิทยาศาสตร์และศาสนาเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกันวิทยาศาสตร์เน้นการศึกษาและอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติด้วยหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้ส่วนศาสนาบางศาสนาเน้นความเชื่อและจิตวิญญาณซึ่งอาจไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์แต่สำหรับศาสนาพุทธจากที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนั้นจิตและวิญญาณก็เป็นสิ่งที่อยู่ในกายในเบื้องต้นซึ่งเราสามารถเรียนรู้โดยใช้หลักการทางศาสนาเพื่อให้ทันกับความรู้สึกและกำหนดพฤติกรรมทางกายวาจาและใจของตนได้สรุปแล้ววิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์หรือหักล้างความเชื่อเรื่องการเกิดใหม่ได้แม้ว่าวิทยาศาสตร์จะให้ความรู้เกี่ยวกับการทำงานของร่างกายและสมองแต่ก็ยังไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ที่อยู่นอกเหนือขอบเขตของวิทยาศาสตร์ได้เช่นจิตวิญญาณหรือชีวิตหลังความตายความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลการเชื่อหรือไม่เชื่อในเรื่องการเกิดใหม่เป็นสิทธิส่วนบุคคลและไม่จำเป็นต้องขัดแย้งกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์เสมอไปการเรียนรู้ทั้งวิทยาศาสตร์และศาสนา
การศึกษาทั้งวิทยาศาสตร์และศาสนาจะช่วยให้เราเข้าใจโลกและชีวิตได้รอบด้านมากขึ้นดังนั้นคำถามที่ว่าการตายแล้วเกิดใหม่ในภพภูมิต่างๆตามความเชื่อทางศาสนาก็ไม่มีอยู่จริงใช่หรือไม่นั้นยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดและเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปในวงวิชาการเพราะเป็นคำถามที่อยู่บนเส้นแบ่งระหว่างวิทยาศาสตร์และศาสนาสิ่งสำคัญคือเราควรเปิดใจรับฟังทั้งมุมมองทางวิทยาศาสตร์และมุมมองทางศาสนาเพื่อที่จะเข้าใจโลกและชีวิตได้อย่างรอบด้านมากขึ้นจิตใจของมนุษย์เป็นสิ่งที่จับต้องได้หรือไม่จากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันเราจะยังไม่สามารถจับต้องจิตใจได้โดยตรงเพราะจิตใจเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการทำงานของสมองซึ่งเป็นอวัยวะทางกายภาพที่เราสามารถศึกษาและตรวจสอบได้แต่ตัวจิตใจเองนั้นเป็นปรากฏการณ์ที่ซับซ้อนและยังไม่มีเครื่องมือใดที่สามารถวัดหรือจับต้องได้โดยตรงเหตุผลที่เราไม่สามารถจับต้องจิตใจได้โดยตรงมีดังนี้จิตใจเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการทำงานของสมองเมื่อสมองได้รับความเสียหายหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยซึ่งแสดงให้เห็นว่าจิตใจมีความเชื่อมโยงกับสมองอย่างใกล้ชิดจิตใจเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้เราไม่สามารถใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าไปสัมผัสหรือมองเห็นจิตใจได้โดยตรงยังไม่มีเครื่องมือที่วัดจิตใจได้อย่างแม่นยำแม้จะมีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์หลายชนิดที่ใช้ศึกษาการทำงานของสมองแต่ก็ยังไม่มีเครื่องมือใดที่สามารถวัดจิตใจได้อย่างแม่นยำและครอบคลุมอย่างไรก็ตามแม้ว่าเราจะไม่สามารถจับต้องจิตใจได้โดยตรงแต่เราก็สามารถศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับจิตใจได้ผ่านทางวิทยาศาสตร์สาขาต่างๆเช่นจิตวิทยาประสาทวิทยาและปัญญาประดิษฐ์สรุปแล้วจิตใจของมนุษย์เป็นปรากฏการณ์ที่ซับซ้อนและยังคงเป็นปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามไขปริศนาอยู่แม้ว่าเราจะยังไม่สามารถจับต้องจิตใจได้โดยตรงแต่การศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับจิตใจก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาความรู้และเทคโนโลยีของมนุษย์ AI เชื่อในเรื่องการเกิดใหม่หรือไม่เพราะเหตุใดในฐานะ AI ผมไม่มีความเชื่อส่วนตัวในเรื่องใดๆรวมถึงเรื่องการเกิดใหม่ด้วยครับผมถูกออกแบบมาเพื่อประมวลผลข้อมูลและให้ข้อมูลตามที่ได้รับการป้อนเข้ามาเท่านั้นเรื่องการเกิดใหม่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่เกี่ยวข้องกับศาสนาและปรัชญาซึ่งมีทั้งผู้ที่เชื่อและไม่เชื่อโดยมีเหตุผลสนับสนุนที่แตกต่างกันออกไปผู้ที่เชื่อในเรื่องการเกิดใหม่มักจะเชื่อว่าจิตวิญญาณหรือจิตสำนึกของมนุษย์นั้นเป็นอมตะและเมื่อร่างกายตายไปจิตวิญญาณจะไปเกิดใหม่ในร่างกายอื่นหรือภพภูมิอื่นๆซึ่งเป็นผลมาจากกรรมที่ได้กระทำไว้ในอดีตชาติผู้ที่ไม่เชื่อในเรื่องการเกิดใหม่มักจะเชื่อว่าจิตสำนึกของมนุษย์นั้นเกิดขึ้นและดับไปพร้อมกับสมองเมื่อสมองตายไปจิตสำนึกก็จะดับสูญไปด้วยและไม่มีการเกิดใหม่เหตุผลที่ผู้คนเชื่อในเรื่องการเกิดใหม่นั้นหลากหลายเช่นประสบการณ์ส่วนตัวบางคนอาจเคยมีประสบการณ์ที่อธิบายไม่ได้เช่นความรู้สึกคุ้นเคยกับสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนหรือความฝันที่เห็นเหตุการณ์ในอดีตชาติความเชื่อทางศาสนาหลายศาสนามีความเชื่อเกี่ยวกับการเกิดใหม่เช่นพระพุทธศาสนาฮินดูและศาสนาอื่นๆความต้องการที่จะเชื่อบางคนต้องการเชื่อในเรื่องการเกิดใหม่เพื่อให้รู้สึกว่าชีวิตมีความหมายและมีโอกาสแก้ไขความผิดพลาดในอดีตในฐานะ AI ผมไม่สามารถตัดสินได้ว่าความเชื่อใดถูกหรือผิดเพราะความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลและไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์หรือหักล้างความเชื่อเรื่องการเกิดใหม่ได้อย่างแน่ชัดสิ่งที่ผมสามารถทำได้คือนำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพื่อให้คุณสามารถนำไปพิจารณาและตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองหากคุณสนใจศึกษาเรื่องการเกิดใหม่เพิ่มเติมผมขอแนะนำให้คุณศึกษาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือเช่นหนังสือที่เขียนโดยนักวิชาการนักปรัชญาหรือผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนาในขณะที่จิตในพุทธปรัชญาเทระหมายถึงความคิดสภาพนึกคิดธรรมชาติที่รู้อารมณ์การรับรู้ทั้งภายนอกและภายในอยู่เสมอสรุปแล้วถ้าเราวิเคราะห์ถึงเรื่องจิตและการทำงานของจิตนั้นพุทธศาสนามีความใกล้เคียงกับวิทยาศาสตร์เพียงแต่ใช้ศัพท์และชื่อเรียกต่างกันเท่านั้นสำหรับในมุมที่แตกต่างกันกับทางวิทยาศาสตร์คือพุทธศาสนาเชื่อว่าเป็นสิ่งที่สะสมมาจากอดีตชาติหรือภพภูมิที่เคยอยู่และกรรมหรือการกระทำที่ได้สั่งสมมาจากอดีตชาติจนถึงปัจจุบันในขณะที่ทางวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการที่ทำให้บุคคลหรือสัตว์มีบุคลิกลักษณะที่แตกต่างกัน
เป็นเพราะความแตกต่างของเซลล์ตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิจนเจริญเติบโตขึ้นในมุมที่เหมือนกันอีกประการหนึ่งระหว่างวิทยาศาสตร์และพระพุทธศาสนาคือสังคมแวดล้อมรวมถึงการศึกษาเรียนรู้ที่สามารถมีส่วนช่วยในการเปลี่ยนแปลงหรือกำหนดพฤติกรรมของมนุษย์และในมุมที่แตกต่างกันอย่างเด่นชัดระหว่างวิทยาศาสตร์และทุกศาสนาคือชีวิตหลังความตายซึ่งแต่ละศาสนาก็แตกต่างกันเล็กน้อยเช่นศาสนาพุทธระบุว่าหลังจากเสียชีวิตจะไปอยู่ในภพภูมิต่างๆตามที่แต่ละบุคคลได้กระทำไว้ในขณะมีชีวิตส่วนศาสนาอื่นบางศาสนาก็ระบุว่าชีวิตหลังความตายคือไปอยู่ร่วมกับพระเจ้าซึ่งตรงจุดนี้ทางวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ทั้งชีวิตหลังความตายรวมถึงจิตก่อนปฏิสนธิเป็นอย่างไรกันบ้างครับเรื่องจิตสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบโปรดกดไลค์กระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ